บางครั้งนะครับเวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆแล้ว iPhone ของเราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi โดยอัตโนมัติโดย Wi-Fi เหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็น Wi-Fi ที่แถมมากับแพ็คเกจมือถือของเราซึ่งบางครั้งเนี่ยมันมีความเร็วช้ามากๆนะครับส่งผลให้บางครั้งเวลาที่เรากำลังเล่นเกมอยู่หรือว่าเราโหลดไฟล์โหลดวิดีโออยู่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันช้าจริงๆเราสามารถตั้งค่าไม่ให้เชื่อมต่อ Wi-Fi โดยอัตโนมัติได้นะครับโดยไปที่การตั้งค่า Wi-Fi จากนั้นก็เลือกนะครับ Wi-Fi ที่เราไม่ต้องการให้เข้าร่วมอัตโนมัติแตะที่รูปไอคอนตัว i แตะปิดเข้าร่วมอัตโนมัติครับเพียงเท่านี้ iPhone ของเราก็จะไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi โดยอัตโนมัติแล้วครับนี่คือตัวอย่างนะครับถ้าผมปิดแล้วก็เปิด Wi-Fi อีกครั้งก็จะพบว่าตัว iPhone เนี่ยไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ผมตั้งค่าให้เข้าร่วมอัตโนมัติไว้โดยเราต้องแตะที่ Wi-Fi เพื่อเชื่อมต่อเองครับอีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับก็คือฟังก์ชันการถามเพื่อเข้าร่วมเครือข่ายเผื่อว่าเราไปตามสถานที่ต่างๆและมี Wi-Fi ที่เราสามารถเข้าร่วมอัตโนมัติได้ก็ให้ระบบมันขึ้นถามก่อนนะครับว่าเราจะต่อ Wi-Fi เหล่านั้นหรือไม่ถ้าอยากให้แจ้งเตือนเฉยๆก็แตะเปิดที่แจ้งเตือนได้เลยครับประโยชน์ของฟีเจอร์ตัวนี้นะครับก็คือช่วยป้องกันไม่ให้ iPhone ของเราไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi โดยอัตโนมัติได้โดยให้เราไปเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi เองตามต้องการเพราะว่าในบางครั้ง 4G ของเราเร็วกว่า Wi-Fi เหล่านั้นอีกซึ่งการไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi โดยอัตโนมัติที่เราไม่ทราบก็จะทำให้การทำงานของเราติดขัดได้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ iPhone ครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ